ในการสร้างหนังแอนิเมชันสักหนึ่งเรื่องนะมันมีขั้นตอนยังไงวันนี้ผมยกตัวอย่างมาจากหนังสือ The Batman Movie นะโดยมาก The Making of เนี่ยมันจะมีกระบวนการอย่างไล่ตั้งแต่เริ่มต้นไอเดียเราสามารถแบ่งขั้นตอนง่ายๆเนี่ยได้ออกเป็น3ขั้นตอนนะขั้นตอนที่1เรียกว่า Pre-productionกระบวนการวางแผนแบบแปลนทั้งหมดของสิ่งที่เราจะผลิตเรื่องราวจะเป็นยังไงมีปัญหาอะไรจุดพีคที่จะแก้ปัญหานั้นคืออะไรสินค้าของเราจะโผล่มาตอนไหนเซอร์วิสของเราจะโผล่มาตอนไหนเมสเสจที่เราต้องการจะส่งต่อไปถึงคนดูเนี่ยคืออะไรนะเป็นกระบวนการที่สำคัญที่สุดเพราะว่ามันเป็นเสมือนแบบแปลนมันเป็นเหมือนโรดแมปมันเป็นเหมือนแผนที่เราจะลงมือปฏิบัติตามแผนถ้าเกิดที่ใดใช้เวลากับ Pre-production ให้ดีพยายามพูดคุยเวิร์กกันอยู่กับ Pre-production จนเราได้คอนเทนต์ที่มันใช่แล้วเมสเสจมันใช่นะความคมมันใช่นะความแตกต่างมันใช่มันเป็นสิ่งที่เรามีสิ่งที่คู่แข่งไม่มีเราใส่เมสเสจนั้นลงไปใน Pre-production เนี่ยเราจะได้สารตั้งต้นที่จะใช้ในการต่อยอดทุกๆอย่างแบบไม่มีการเสียเวลาทีหลังนะดังนั้น Pre-production เนี่ยควรจะให้ความสนใจเป็นพิเศษนะลูกค้าหลายท่านเนี่ยท่านอาจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศอยู่ที่ไทยท่านก็ยุ่งมากนะฮะทีเนี้ยถ้าเกิดว่าจะมีการผลิตหนังแอนิเมชันสักหนึ่งเรื่องเนี่ยกระบวนการไหนสำคัญที่สุดผมขอบอกว่ามันคือ Pre-production นะขอให้ท่านให้เวลากับ Pre-production ให้ดีที่สุดให้มันสื่อสารเคลียร์ที่สุดใน Pre-production เสร็จแล้วเนี่ยกระบวนการอื่นเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเยอะ Pre-production เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนี่คือจุดเริ่มต้นเราจะต้องมีการเกริ่นนำถึงสิ่งนั้นที่เรากำลังจะทำก่อนในที่นี้เขากำลังจะทำหนังแบทแมนใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าที่มาที่ไปของโปรเจกต์ตัวนี้ที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะเล่าเรื่องของอะไรนะคาแรคเตอร์ตัวนี้เป็นใครนะเป้าประสงค์ของหนังเรื่องนี้มีมาเพื่ออะไรเราวางออบเจกตีฟเราวางเป้าหมายที่เราต้องการที่จะไปถึงเราวางเมสเสจเราอยากจะสื่อสารอะไรเราจะเรียกไอ้ก้อนนี้ว่าเป็นเมนไอเดียก็ได้ขออนุญาตนะฮะต้องกินกาแฟไปด้วยขั้นตอนต่อไปมันคืออะไรฮะขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการ collaboration การประชุมการ brainstorm การหาไอเดียการดูว่าคอนเซปต์เนี่ยมันควรที่จะเป็นอะไรคาแรคเตอร์มันต้องเป็นยังไงมันถึงจะเล่าสตอรี่ของเราได้ตัวเมนไอเดียที่เราต้องการจะสื่อสารคืออะไรโปรเจกต์เนี้ยจะไปมี value จะไปถูกใช้ต่อในแง่มุมใดนะ Pre-production team คือทีมที่ต้องใช้คนที่มีความรู้มากที่สุดต้องมีความเข้าใจในสินค้าหรือบริการนั้นมากที่สุดจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกันกับลูกค้านะฮะจำเป็นที่จะต้องได้รับฟังข้อมูลจาก Marketing นะจาก Product Development จาก Founder จากเจ้าของนะฮะมากเพราะว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันจะถูกเอามาหลอมรวมนะแล้วพูดคุยกันจนมันตกตะกอนได้ออกมาเป็นแก่นที่ว่าแบบเนี่ยแหละคือแก่นของเราจะโบว์ตัวแก่นตัวนี้ออกไปผ่านสตอรี่ที่มีความยูนิคคือเป็นแอนิเมชันพอมีการคอลลาบอเรชันการคุยกันแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปคืออะไรฮะมันก็คือการทำสคริปต์อาจจะดูยากนิดนึงนะฮะแต่ผมขออนุญาตนำเสนอแบบนี้นะฮะสคริปต์ and storyboard นะฮะสคริปต์ก็คือการเขียนสตอรี่ที่เราจะสร้างออกมานั่นเองคาแรคเตอร์ตัวนี้ล่องเรือไปเจออุปสรรคแล้วสุดท้ายเขาจัดการอุปสรรคนำสมบัติกลับมาจบแฮปปี้นะฮะอันนี้คือตัวอย่างนะสคริปต์ก็คือการเขียนอธิบายว่าสตอรี่ที่จะเกิดขึ้นนะรวมไปถึงบทพูดที่จะเกิดขึ้นคืออะไรนะฮะพอมีสคริปต์เสร็จเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็จะต้องมีสตอรี่บอร์ดครับนี่เลยสตอรี่บอร์ดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะท่านนึกถึงการ์ตูนก็ได้เป็นเหมือนการ์ตูนช่องที่เล่าเรื่องนะครับเรียง1 2 3 4 Storyboard ก็คือการทำให้ทุกๆคนเนี่ยเห็นภาพเดียวกัน
ซึ่งโดยปกติการ develop ของ storyboard เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดียวกันกับการ develop story ก็ได้หรือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นการเอาไอเดียที่เรามีการ brainstorm นะครับแล้วก็เอาไปให้นักออกแบบในการสร้างเป็นวิชวลออกมาเป็นภาพออกมาอย่างเช่นเราต้องการสตอรี่เกี่ยวกับเมืองที่ถูกทิ้งร้างมีคาแรคเตอร์ตัวหนึ่งอยู่ในเมืองนั้นนะอนาคตเนี่ยคาแรคเตอร์ตัวนั้นเนี่ยมันจะ become a hero อย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยเราก็จะใช้นักออกแบบที่เขาเป็นสามารถที่จะถ่ายทอดไอเดียเป็นคอนเซปต์อาร์ตเป็นวิชวลออกมาได้เนี่ยให้เขาไปอ่านสคริปต์แล้วให้เขาฉายเป็นวิชวลออกมานะฮะคือเพื่อที่จะbrainstorm นั่นแหละคือเป็นการหาไอเดียหาวิชวลว่าเฮ้ยหนังที่เราจะทำเนี่ยเราอยากที่จะทำให้มันมีความยูนิคนะมันควรที่จะมีวิชวลลักษณะไหนเราก็จะใช้นักออกแบบเข้าไปช่วยกัน export จากตัวข้อมูลที่เราได้มีขึ้นมาแล้วเป็นแก่นนะครับมี storyboard เสร็จ storyboard ก็จะค่อยๆถูกพัฒนารับคมไปเรื่อยๆนะนั่งดูเหมือนเป็นการดูการ์ตูนน่ะหลายครั้งเนี่ย storyboard นั้นจะถูกตัดแล้วเอาไปตัดต่อในโปรแกรม Premiere มีการใส่ Sound Effect มีการใส่ Voice Over หรือว่าเสียงพากย์เป็นเสียงพากย์ไกด์แล้วเราจะเรียกวิดีโอนั้นว่า Animatic หรือบางครั้งในงานทางวิดีโอเนี่ยวิดีโอเอดิเตอร์เนี่ยนะเขาจะเรียกไอเนี่ยว่า Pilot Pilot ที่แปลว่านักบินนั่นแหละมันแปลว่าหนังที่เอาไว้ไกด์นำทางนะสตอรี่จะเดินแบบนี้เวลาที่จะใช้ของแต่ละช็อตนานเท่านี้นะช็อตที่เป็นช็อตขายของนะมันจะมีเวลาอยู่ประมาณนี้นะช็อตที่เป็นซีนแอคชั่นที่จะตัดไวมันจะใช้เวลาประมาณ 0.5 วินาทีตัดฉับๆเนี่ยเขาจะเอาภาพนิ่งเนี่ยมาตัดเป็นแอนิเมติกหรือว่าตัดเป็นวิดีโอไพลอตเพราะว่ามันสามารถที่จะนำเสนอไอเดียตรงนี้ออกมาได้แบบเห็นชัดมากขึ้นนะมากกว่าเป็นแค่สตอรี่บอร์ดที่เป็นช่องนะครับซึ่งกระบวนการนี้จะเกิดหลังจากสตอรี่บอร์ดจากนั้นเนี่ยมันก็จะมาเข้าสู่กระบวนการของการออกแบบอันนี้ production design นะครับหลายๆครั้งคาแรคเตอร์พร็อพเมืองจะหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเราจะให้ดีไซเนอร์เนี่ยเข้ามา develop อีกครั้งหนึ่งนะเราอาจจะมาพร้อมกับเป็นแก่นสารของมันก่อนว่าเฮ้ยเมืองนี้ต้องขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าอัจฉริยะนะแต่ว่าหน้าตาของมันจะเป็นยังไงอ่ะยังไม่รู้นะไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นพื้นที่ให้ production designer เนี่ยเข้ามาออกแบบแล้วก็พัฒนาเรียกว่ารันคู่ขนานกันไปเรื่อยๆจนเราเนี่ยเริ่มที่จะได้ภาพรวมของแต่ละส่วนไม่ว่าจะเป็นสตอรี่บอร์ดหน้าตาของงานภาพมันก็จะค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่องต่อไปนะครับก็คือจะมีการ develop ในเรื่องของ art direction นี่คือ art direction คือ art direction เนี่ยทำไมมันไม่ได้อยู่รวมกับ production design นะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าในกระบวนการของ production design เนี่ยจะต้องมีการเช็คข้อมูลซึ่งข้อมูลเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อมูลจริงที่ต้องมีความถูกต้องอย่างในกรณีหนังแบทแมนเนี่ยเขาจะมีการไปเช็คเลยว่าหน้าตาสัดส่วนสีสันของคาแรคเตอร์ตัวนี้เนี่ยเวลาที่ผลิตจริงเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงแล้วในหนังเนี่ยเขาพยายามที่จะมิมิกคือเรียนแบบถอดแบบออกมาให้มันเป๊ะที่สุดเพื่อทำให้คนน่ะรู้สึกว่าคาแรคเตอร์ตัวที่ฉันไปซื้อที่ร้านเลโก้ในห้างเนี่ยมันคือคาแรคเตอร์ตัวเดียวกันกับที่ฉันเห็นในหนังนะมันเป็นการสร้างการเชื่อมโยงของตัวมูลค่าที่มันจะเกิดขึ้นในเวลาที่หนังมันมีการฉายออกไปแล้วนะฮะแล้วในส่วนของ Art Direction เนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของการดีไซน์สีสันนะบางคนก็จะเรียกว่าเป็นการดีไซน์วิชวลหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเป็น mood and tone มันจะช่วยให้หนังของเราเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันมี1คือมีเอกลักษณ์2มันดีที่สุดที่มันควรจะเป็นในแต่ละซีเควนซ์ที่เราต้องการจะเล่าเช่นซีเควนซ์ที่มันเป็นแชทซีนที่จะเล่าเรื่องของเมืองตัวร้ายเนี่ยสีสันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้หลุดไปเลยอาจจะเป็นคุมโทนด้วยเขียวหรือแดงหรือม่วงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพอเขาไล่ล่าเสร็จเนี่ยคาแรคเตอร์หนีพ้นจากพวกอุปสรรคต่างๆที่ไล่ล่าเนี่ยมันอาจจะเป็นการทะลุเข้ามาในอีกโลกหนึ่งที่ดูผ่อนคลายคือฉันหนีมาอย่างเหนื่อยเลยเสร็จแล้วฉันทะลุถ้ำมาแล้วมาโผล่ที่แบบ
เมืองที่เป็นสีเขียวท้องฟ้าสีฟ้าอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการ transition ในแง่ของ story transition ผ่านในเรื่องของสีและ mood and tone ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกที่ชัดแจ้งนะมีความเกินจริงเป็นการได้ใช้จุดเด่นของแอนิเมชันอย่างเต็มที่ในการเอามาเล่าเป็นเรื่องนะให้ดูบรรยากาศฮะอันนี้เขาเขียนว่า voice talent นะฮะก็คือจะต้องมีการพากย์เสียงนะซึ่งในกระบวนการของงานที่มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะใช้เสียงคนที่จะพากย์เสียงจริงในหนังเลยมาพากย์บนสตอรี่บอร์ดก่อนนะเรียกว่ายังไงมาพากย์บนแอนิเมติกหรือพากย์บนไพลอตนั่นแหละเพื่อให้ได้เสียงไกด์ไปเพื่อเอาไปใช้ในการแอนิเมตดังนั้นการพากย์เสียงเนี่ยมันจะมาก่อนนะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะเรามาดูกันต่อในเรื่องของ Production Design เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของการ Research and Development นะนี่คืออะไรนี่คือดีไซเนอร์เขาจะต้องไปวิเคราะห์เลยว่าเลโก้ตรงนี้มันมีลักษณะยังไงสีสันมันเป็นยังไงถ้าเกิดเราจะเอามันไปขึ้นโมเดลเนี่ยเราจะต้องทำยังไงให้มันได้คาแรคเตอร์แบบนี้ให้มีความเหมือนจริงนะก่อนที่การเช็คทั้งหมดตรงนี้จะนำเราไปสู่เรื่องของการทำ 3D Modeling ก่อนที่จะไป 3D Modeling เนี่ยผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าในกระบวนการแรกของการทำงานเนี่ยเราเรียกว่า Pre-Production การเอาไอเดียทั้งหมดที่จะทำมาวางบนโต๊ะกระบวนการ Pre-Production เป็นกระบวนการที่สำคัญและเราควรที่จะใช้เวลากับมันให้มากที่สุด Debate การ Develop จนมันนิ่งเนี่ยเราเริ่มไปสร้างเป็นสคริปต์ไปสร้างเป็น Storyboard ไปสร้างเป็น Animatic มีการพากย์เสียงเป็น Voice Over เพื่อไปวางกับวิดีโอ Pilot เราก็จะได้วิดีโอไกด์1ตัวที่ค่อนข้างชัดเจนทั้งทีมออกแบบพัฒนา Production Design ไปทำ Mood Board ไปทำพวก Art Direction Design เสร็จแล้วก็อาจจะมีการค่อยๆ develop ขึ้นไปเรื่อยๆภายใต้ไอเดียที่มัน solid นะครับเรื่องความถูกต้องอะไรเนี่ยเราจะต้องเช็คให้ชัวร์ตั้งแต่ในกระบวนการนี้เราจะเรียกกระบวนการทั้งหมดของ Pre-Production ว่าการวางแผนงานเพื่อสร้างพิมพ์เขียวในการออกแบบภาพเคลื่อนไหวถัดจาก Pre-Production มันก็จะไปสู่ Production นะครับ Production Stage ก็คือการที่ดีไซน์ทั้งหมดที่เป็นพิมพ์เขียวจะถูกเอาไปผลิตด้วยโปรแกรมมายานะมันจะมีอะไรบ้างครับมันก็จะเริ่มจากการ Modeling หรือว่าการขึ้นโมเดลหน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่คือโมเดลที่เป็นโมเดลเพลนเรนเดอร์ด้วยแสงที่เป็น Occlusion จะเป็นสีขาวดำมีเงาในซอกนะครับแล้วส่วนด้านล่างเนี่ยคือจะอยู่ภายใต้ Lighting ที่มีความสมบูรณ์งานนั้นจะต้องถูกเอาไป Riggingหรือว่าใส่กระดูกนะครับกำหนดว่าโมเดลแต่ละชิ้นเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรอีกทีมหนึ่งนะครับก็จะต้องเอาโมเดลที่ได้นั้นไปทำการ Look Development หรือว่าการ Surfacing หรือจะเรียกว่า SLR หรือจะเรียกว่าการทำ Lighting หรือจะเรียกว่า Look Depth ก็ได้นะครับจากนั้นนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดแต่ไหนแต่ไรมาชื่อมันไม่ค่อยเท่แต่มันเป็นกระบวนการที่สุดยอดจริงๆแล้วก็เป็นกระบวนการที่เป็นคีย์เลยอะคือทางทีมแอนิเมชันดีๆเนี่ยเขาจะมีทีมเนี้ยที่แข็งแกร่งมากก็คือการวางเลเยอร์การวางเลเยอร์คือการเอาสิ่งที่เรามีนะพวกโมเดลต่างๆเนี่ยมาเริ่มวางในช็อตจริงวางกล้องจริงนะครับแล้วก็ทำการคอนติเนียให้แต่ละกล้องเนี่ยมีการเล่าเรื่องต่อกันโดยทำการแอนิเมตคร่าวๆลงไปแล้วก็เรนเดอร์มันออกมาต่อกันเป็น Edit เวอร์ชัน1หลังจากที่ Layout ทำไฟล์เสร็จแล้วงานก็จะถูกส่งต่อมาที่ Animation Department Animation Department ก็จะเริ่มลงไปเปิดช็อตที่วาง Layout ขึ้นมาแล้วก็ทำการ Animate ใส่คาแรคเตอร์จริงลงไปในฉากนะครับซึ่งกระบวนการที่สำคัญมากๆในขั้นตอนตรงนี้หรือว่าสำคัญมาตั้งแต่ตอนวาง Layout แล้วอะก็คือ Cinematography ศาสตร์แห่งการเล่าเรื่องผ่านมุมกล้องผ่านสิ่งที่ตาเห็นนะว่าภาพลักษณะใดให้ความรู้สึกอย่างไรการเลื่อนกล้องในลักษณะใดให้ความรู้สึกอย่างไรถ้าเกิดเราต้องการจะเพิ่มความเข้มข้นหรือเพิ่มอารมณ์เข้าไปในช็อตเนี่ยกล้องควรที่จะค่อยๆเลื่อนเข้าไปแล้วไม่หยุดโอ้มันกระบวนการเยอะจริงๆฮะต่อไปก็คือกระบวนการใส่เอฟเฟกต์นะฮะเอฟเฟกต์อาร์ติสดินน้ำลมไฟระเบิดลงไปจะใช้โปรแกรมอะไรก็ว่าไปแต่ปัจจุบันที่นิยมใช้ก็คือ Houdini กับ Maya นะครับ
ขั้นตอนต่อไปอันนี้เป็นขั้นตอนที่ใครๆก็ชอบเพราะว่าเราจะทำให้ภาพที่เราเห็นในหน้าจอมายาที่มันเป็นสีเทาเนี่ยกลายเป็นภาพที่มีสีที่สวยงามนะครับนี่คือการจัดแสงเรียกว่า lighting แล้วก็เราจะเห็นภาพสุดท้ายที่สวยงามได้เนี่ยเราจะต้องทำการ rendering นะมันจึงเป็นอะไรที่มันมักจะมาด้วยกันนะ lighting rendering อะไรเงี้ยถ้าเกิดเราได้ยินชื่อตำแหน่งงานว่า rendering artist เนี่ยก็อาจจะไม่แน่ก็อาจจะต้อง lighting ด้วยนะหรือว่าถ้าเราได้ยินงานตำแหน่ง lighting artist เนี่ยก็แน่นอนว่าจะต้อง render ด้วยนะฮะแล้วในท้ายที่สุดครับใกล้จบแล้วครับในท้ายที่สุดก็คือการ composite นะครับซึ่งในวันนี้เราใช้โปรแกรม Nuke ในการ composite รวมงานทั้งหมดที่ render ออกมาเข้าด้วยกันเป็นภาพที่สวยงามเติมในสิ่งที่มันไม่มีในภาพเช่นเติมอากาศเติมหมอกเติม depth เติมเอฟเฟกต์ไฟกระจายเติมอินเทอร์เฟซหน้าจอ HUD อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะฮะนี่คือการ composite และสุดท้ายมันก็คือการ edit นะเข้าห้อง edit ก็คือการเอาช็อตที่ทำการคอมแล้วเรนเดอร์ออกมาแล้วเนี่ยเป็น image sequence นะเอาไปเรียงกันใน edit เพื่อตัดต่อใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์ทำการ final touch สุดท้ายให้ได้งานที่เสร็จสมบูรณ์มาซึ่ง Director เนี่ยก็มักจะชอบไปอยู่ในห้อง edit นะครับเพื่อไปนั่งดูงานอันนี้จะเป็นในกรณีงานที่แบบใหญ่นิดนึงบางทีเนี่ยเขาอาจจะต้องไปเรียกว่าทำแยกโดยการใช้วงออร์เคสตราอะไรอย่างนั้นเลยหรือว่าบางทีเนี่ยเขาก็จะไปทำที่สตูดิโอเสียงเพื่อจะทำ sound effect ต่างๆให้มันมีความเป็นเอกลักษณ์ในงานนั้นๆนะฮะจบครับดูภาพเบรกกันนิดหนึ่งจบนะฮะอันนี้ก็คือเป็น production workflow ไล่มาแต่ pre-production ไล่มาเป็น production จริงๆตรงคำว่า production เนี่ยมันจะตัดจบตรง compositing นะครับแล้วพอ compositing เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเพิ่มมาอีกยูนิตหนึ่งก็คือ post production นะ post production บางที่จะเอา compositing มารวมด้วยแต่ post production บางที่เนี่ยเขาจะทำอย่างนี้เอาไฟล์ที่ composite มาแล้วเนี่ยเป็น image sequence แล้วก็โยนทั้งหมดเนี่ยไปเข้าอีกห้องหนึ่งเพื่อให้อีกห้องเนี่ยเป็น post production อย่างเดียวคือ edit ตัดต่อ final touch ใส่ sound ปรับสีนิดหน่อยให้มันเรียกว่าได้มีความชัดเจนที่มากขึ้นนะครับบางที่จะแบ่งเป็น3กระบวนการ pre-production production post production แต่บางที่ก็จะเป็น pre-production แล้วก็ production แค่นี้นะครับในหนังสือนี้ยังมีข้อมูลอีกเยอะมากที่เป็นการขยายความลงไปในกระบวนการออกแบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามักจะขยายความลงไปในกระบวนการออกแบบพวก production design นะหรือว่าการ develop พวก visual นะครับนี่พวกนี้เขาเรียกว่าการ develop visual ว่าอันนี้คือ bad case นะครับใน bad case เนี่ยมีอะไรบ้างนะเขาก็จะดีไซน์แบบใช้ทีมดีไซน์ขั้นโอ้โหสุดๆนะฮะคือเรียกว่าดีไซน์มาเตรียมขายหนังสืออาร์ตเวิร์กเลยนะครับนี่ลองไปดูกันว่าจากไอเดียที่เป็น 2D เมื่อไอเดียนั้นถูกทำเป็น 3D modeling ก็จะไปโชว์อยู่ด้านล่างและนี่หน้าจอ LED Batman ที่อยู่ด้านบนสูงๆตรงนั้นเมื่อเราเบรกดาวน์ลงมาให้เห็นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมันคือจอเหล่านี้นะครับนี่คือความละเอียดของการดีไซน์เรียกว่าจัดเต็มทุกเม็ดมาดูนี่คือภาพสเก็ตดีไซน์ของgarage หรือว่าโรงจอดรถของแบทแมนส่วนด้านขวานี่ก็คือเป็น 3D modeling ที่มีการเรนเดอร์ด้วย lighting จริงแล้วนะฮะภาพ sketch design นะครับพวก emotional ต่างๆของ character การดีไซน์ทรงผมแล้วก็สีหน้าของ character นะครับผมคิดว่าเนื้อหาในข้างต้นเนี่ยมันก็จะทำให้ท่านได้เข้าใจมากขึ้นว่าในกระบวนการสร้างผลิตแอนิเมชันไม่ว่าแอนิเมชันนั้นเนี่ยจะเป็นหนังหรือแอนิเมชันนั้นเนี่ยจะเป็นแค่งานแอนิเมชันที่ลงในโซเชียลนะหรือแม้กระทั่งจะเป็น TVC ก็เถอะมันจะมีกระบวนการทำงานเป็นแบบที่ผมแจ้งข้างต้น Pre-production สำคัญที่สุดทุกฝ่ายต้องร่วมกัน develop Production ก็คือการทำตามแผนที่เราได้คุยกันแน่นอนว่าบางครั้งมันจะมีการเกิดปัญหาเฉพาะหน้าขึ้นบ้างอาจจะเป็นในแง่ของเทคนิคอาจจะเป็นในแง่ของเวลาบางอย่างที่มีความจำกัดแต่ว่าผมเชื่อว่าทาง Production Team เนี่ย
ก็จะเตรียมความพร้อมอยู่แล้วในระดับหนึ่งในการที่จะปรับแก้ไขในส่วนที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้ในเรื่องของการผลิตงานแอนิเมชันสัก1ชิ้นไม่ว่าท่านจะเป็นลูกค้าท่านจะเป็นเจ้าของบริษัทท่านจะเป็นทีมอาร์ตที่อยู่ในบริษัทหรือท่านจะเป็นนักเรียนที่จะเข้าไปทำงานเป็นส่วนหนึ่งของทีมผลิตแอนิเมชันคอนเทนต์นี้จะช่วยให้ท่านมีความเข้าใจในกระบวนการผลิตงานที่เป็นแอนิเมชันมากขึ้นนะครับวันนี้ผมอาจารย์พรจากไลฟ์ซีจีลาไปก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับสวัสดีครับ